สวัสดีค่ะทุกๆคนพบกับพี่เล็กเช่นเคยนะคะสวัสดีแฟนคลับที่รับชมกันเป็นประจำและก็สวัสดีเพื่อนๆที่เพิ่งเปิดมาเจอกันนะคะนอนดึกสิวขึ้นสังเกตว่าหน้าตาตัวเองหลังจากที่พี่เริ่มออกกำลังกายจริงจังไปเนี่ยมันดูสดใสขึ้นนะคะทั้งที่พี่เล็กก็ไม่ได้เปลี่ยนครีมทาหน้านะคะแล้วก็ยังคงนอนน้อยเหมือนเดิมนี่ก็เป็นสิวก็เกิดจากการนอนน้อยแต่รู้สึกว่าหน้าตาเราสดใสขึ้นนะคะเพราะว่าร่างกายมันได้สูบฉีดมันได้ออกกำลังกายนะคะคลิปนี้เนี่ยพี่เล็กจะมาแชร์ประสบการณ์สมัยที่ยังมีครอบครัวนะคะมีอยู่ครั้งหนึ่งนะช่วงนั้นน่ะพี่เล็กแต่งงานใหม่ๆเนาะแต่งงานใหม่ๆแล้วก็ย้ายตามสามีมาอยู่นอร์เวย์นะคะคือเราชินกับการอยู่คนเดียวใช่ไหมฮะมาพี่แต่งงานในตอนอายุประมาณ28-29นะคะก็ชินกับการอยู่คนเดียวก็เรียนจบม.3 เราก็ไปเรียนต่อปวชที่อาชีวะอุดรเราก็อยู่คนเดียวคือเราแชร์กันอยู่หอพักกับเพื่อนห้องหนึ่งก็2 คนนะคะผู้หญิงเสร็จแล้วเราก็พอเรียนจบเราก็ไปเรียนต่อก็คือเราก็อยู่คนเดียวใช้ชีวิตคนเดียวมาซื้อกับข้าวคนเดียวซื้อของคนเดียวไม่ค่อยจะเราไม่ได้ซื้อเผื่อใครทีนี้พอมาแต่งงานวันนั้นน่ะซื้อแตงโมมาครึ่งลูกที่นี่แตงโมแพงนะคะลูกมันใหญ่ไงเราก็เลยซื้อแบบครึ่งหนึ่งมาเสร็จปุ๊บพี่ก็ซักผ้าทำงานบ้านเสร็จใช่ไหมคะมันเป็นหน้าร้อนอ่ะเราก็อยากกินแตงโมเย็นๆเสร็จแล้วก็เอาแตงโมจากตู้เย็นมาแล้วเราก็ตักกินคนเดียวใช้ช้อนตักนะคะช้อนตักกินพออดีตสามีกลับบ้านมาเขาเห็นเรากินแตงโมอยู่เราก็ไม่ได้อะไรแต่พอตอนเย็นทำไมเขารู้สึกเงียบปั้นปึงจังเลยเป็นอะไรก็เลยไปถามปรากฏว่าเขาไม่พอใจที่เรากินแตงโมคนเดียวเราก็ตอนแรกที่ถามอะไรแค่แตงโมลูกเดียวเราจะทะเลาะกันเพราะแตงโมลูกนี่เหรอถามไปถามมาปรากฏว่ามันไม่ใช่แค่แตงโมที่เขาไม่พอใจแต่เขาไม่พอใจตรงที่ว่าเราเนี่ยเป็นสามีภรรยากันนะเวลาจะกินอะไรจะทำอะไรจะต้องนึกถึงกันคุณกินแตงโมแล้วคุณไม่นึกถึงเขาไม่ได้ห่วงที่เรากินแตงโมแต่ว่าเขาน้อยใจตรงที่ว่าเราไม่นึกถึงเขาอดีตสามีพี่เล็กเขาเป็นคนที่เซนซิทีฟมากค่ะมีความละเอียดในเรื่องตรงนี้มากกว่าพี่เล็กอีกพี่เล็กเนี่ยจัดว่าเป็นคนแบบสบายๆง่ายๆอะไรก็ได้นะถ้าไม่แบบว่ามันบีบหรือว่าอะไรจริงๆพี่ก็ไม่ได้คำนึงถึงพี่เป็นคนสบายๆง่ายๆอันนี้คือในมุมมองของพี่ไงก็แตงโมลูกเดียวอยากกินอีกก็ไปซื้อใหม่ไงเราไม่ได้คิดถึงนั้นแต่เราที่เรากินก่อนเนี่ยเราไม่ได้หมายความว่าเราไม่รักเขาหรือเราไม่นึกถึงเขาไงแต่อยากจะกินถ้าอยากกินเลยเดี๋ยวเราไปซื้ออีกก็ได้อันนี้คือความคิดของพี่แต่ความคิดของเขาอีกมุมหนึ่งซึ่งนิสัยเราจะต่างกันตรงนี้มากนี่คือสาเหตุที่เราอีกสาเหตุหนึ่งที่เราเลิกกันนะคะเขาจะเป็นคนที่ละเอียดอ่อนจะกินอะไรจะทำอะไรคุณอยู่ในฐานะสามีภรรยาต้องนึกถึงกันและกันตลอดอันนี้พอพี่คิดไปคิดมามันก็เป็นความผิดของเราจริงๆที่เราไม่นึกถึงเขาอันนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์แล้วก็อยากจะบอกเพื่อนๆน้องๆที่ตอนนี้เนี่ยใช้ชีวิตคู่อยู่ไม่ว่าจะอะไรก็ตามการที่เราลงเรือการที่เราแต่งงานกันกับใครสักคนนั่นคือคุณลงเรือลำเดียวกันแล้วนะมีทุกอย่างจะต้องสำหรับเขาอดีตสามีคือเราจะต้องแชร์กันหมดไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกความคิดก็ตามบางทีนะเขาอยากจะรู้ว่าเราคิดอะไรอยู่ด้วยซ้ำจนบางครั้งบอกแต่เฮ้ยเราเป็นสามีภรรยาเขาจริงแต่บางทีเราก็อยากมีพื้นที่ส่วนตัวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาไม่ใช่ไงสำหรับอดีตสามีพี่เขาไม่ใช่เราแต่งงานกันทุกอย่างเราจะต้องแชร์กันแม้กระทั่งความสุขบางทีพี่นั่งเงียบๆดูทีวีเนี่ยเธอคิดอะไรอยู่หรืออะไรอย่างงี้เธอคิดอะไรอยู่เราก็บอกว่าเราไม่ได้คิดอะไรบางทีมันก็คิดไปเรื่อยเปื่อยไม่ได้เรื่องสำคัญอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาบอกอยากจะรู้ว่าเราคิดอะไรไปแบบเกือบทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะถามว่าเห็นด้วยไหมตรงนี้เห็นด้วยคุณเป็นสามีภรรยากันรู้สึกอะไรคิดอะไรอยู่คุณต้องบอกกันแต่ในอีกมุมมองหนึ่ง
เป็นสามีภรรยากันบางทีความคิดเราบางทีมันก็คิดไปเรื่อยเปื่อยอะเนาะมันมันไม่จำเป็นต้องบอกก็ได้ไหมในบางทีเราคิดไปเรื่อยมันไม่ใช่เรื่องอะไรบางทีหัวสมองมันก็ฟุ้งเฟ้อไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะคะก็อันนี้ก็อยากจะให้เพื่อนๆดูแล้วก็ฟังไว้เป็นข้อคิดแล้วกันนะคะเป็นอุทาหรณ์ในการใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนะคะก็ให้คู่คนฟังแล้วก็คิดแล้วก็ตัดสินตามเอาเองแล้วกันนะคะว่าพี่ไม่กล้าอาจเอื้อมที่จะแนะนำว่าต้องทำอย่างนี้ต้องอย่างนี้อันนี้คือปัญหาของพี่เป็นอย่างนี้นะคะให้น้องๆฟังแล้วก็เอาไปปรับใช้ในชีวิตคู่ของน้องๆนะคะก็สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องที่จะมาแชร์กันแค่นี้นะคะในฐานะของการใช้ชีวิตคู่นะคะแต่ณวันนี้เนี่ยพี่เล็กอยู่คนเดียวนะคะถามว่าอยู่คนเดียวสบายมากจะทำอะไรจะกินจะนอนเราก็สบายแต่ไม่ได้จะชวนน้องๆมาลุกอยากกับสามีมาอยู่คนเดียวเธอไม่ใช่นะคะมันไม่ใช่อย่างนั้นนะอ่ะขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ